สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเจ้า iPad Air 3 กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า iPad Air 3 ที่รูปร่างหน้าตาเหมือนกับตัว iPad Pro 10.5 นิ้วในอดีตเนี่ยตกลงแล้วมันน่าใช้งานไหมสเปคตัวเครื่องเนี่ยถ้าเทียบกับตัว iPad Pro 10.5 นิ้วล่ะมันดีกว่าหรือมันมีอะไรด้อยกว่าแล้วถ้าเทียบกับตัว iPad Pro รุ่นปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างติดตามครับสำหรับตัว iPad Air 3 นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยว่ารูปร่างหน้าตาต่างๆเนี่ยมันคือตัว iPad Pro 10.5 นิ้วเลยครับไม่ว่าจะเป็นความบางรูปร่างหน้าตาคอนเนคเตอร์ด้านข้างที่ไว้สำหรับต่อตัว Smart Keyboard เนี่ยมันมีเหมือนกับใน iPad Pro 10.5 นิ้วเลยครับความต่างถ้าจะดูจากภายนอกเนี่ยแล้วแบบพอจะรู้ได้ว่าตัวเนี้ยคือ iPad Pro หรือเป็นตัว iPad Air เนี่ยก็คือเรื่องของลำโพงครับถ้าเป็นตัว iPad Air 3 นะครับจะมี2ลำโพงอยู่ทางด้านท้ายเครื่องอย่างเดียวแต่อย่างที่ทราบกันเนี่ยตัว iPad Pro เนี่ยจะเป็น4ลำโพงรอบเครื่องนะครับในส่วนนี้ก็เป็นความต่างที่แบบทำให้เราสังเกตได้อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนนี้ในด้านของสเปคเครื่องของตัว iPad Air 3 นะครับ Apple เลือกใช้ชิป A12 นะครับมี RAM มาในเครื่องให้3 GB ซึ่งสเปคตัว CPU แล้วก็ RAM อันนี้เนี่ยก็เป็นแบบเดียวกับที่อยู่ใน iPad mini 5 ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งคะแนนที่วัดผลด้วยแอป Geekbench ออกมาเนี่ยก็จะพอๆกันนะครับแล้วก็แน่นอนพอกับตัว iPad mini 5 ตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัว iPad Pro รุ่นปัจจุบันที่ใช้ชิป A12X ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีความต่างอยู่มากพอสมควรทั้งในส่วนของคะแนนของ CPU Multi-Core แล้วก็ในส่วนของตัวGPU ตัวกราฟิกการ์ดด้วยนะครับในส่วนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเทียบกับตัว A10X ที่อยู่ใน iPad Pro รุ่น 10.5 นิ้วตรงนี้เนี่ยถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยตัว CPU A12 นะครับจะได้คะแนนสูงกว่าตัว A10X อยู่เล็กน้อยนะครับในส่วนนี้แต่กลับกันในส่วนของตัว GPU หน่วยประมวลผลกราฟิกตรงนี้เนี่ยใน A10X เนี่ยจะมีความแรงมากกว่าตัว A12 อยู่ประมาณนึงครับแล้วแบบนี้เนี่ยตัวสเปคของ iPad Air 3 ตกลงแล้วมันแรงหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวสเปคเครื่องของ iPad Air 3 เนี่ยยังมีความแรงอยู่มากนะครับคือถ้าบอกว่าหลายคนที่เป็นเกมแคสเตอร์หรือแบบเป็นลักษณะที่เล่น PUBG บนโมบายเนี่ยจะเห็นได้ว่าก็มีการใช้ตัว iPhone XS XS Max เนี่ยที่ใช้ชิป CPU A12 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPad Air 3 เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในตัว iPad mini 5 เนี่ยเล่นเกมได้สบายหรือครับตรงนี้เนี่ยตัว iPad Air 3 นะครับรวมถึงตัว iPad mini 5 เนี่ยก็สามารถเล่นเกม PUBG แบบโหดเนี่ยได้เหมือนกับที่อยู่ในiPhone XS XS Max นั่นแหละครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของหน้าจอของ iPad Air 3 นะครับเป็นขนาด 10.5 นิ้วแล้วก็ตัวจอเนี่ยตัวกระจกกับตัวชิ้นส่วนด้านในเนี่ยอยู่ชิดติดกันเป็นส่วนเดียวกันนะครับตัวจอเป็นแบบ PT Display Color สามารถแสดงสีสันได้ขอบเขตของสีเนี่ยกว้างขึ้นกว่าจอที่ไม่เป็น PT Display นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัวจอเนี่ยยังมีฟีเจอร์ของตัว True Tone ด้วยตรงนี้เนี่ยตัว True Tone สำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยหรือยังแบบไม่ได้เคยใช้หรือแบบจะย้ายมาจาก iPad รุ่นเดิมๆก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ iPad Pro เนี่ยตรงนี้อาจจะงงๆว่าตัว True Tone มันจะช่วยอะไรหรือมันทำอะไรกับตัวเครื่องนะครับตัว True Tone เนี่ยจะเหมือนเป็นเซ็นเซอร์รอบๆเครื่องครับแล้วเขาก็จะวิเคราะห์ว่ารอบๆเครื่องเนี่ยสภาพแสงเนี่ยมันเป็นโทนอุ่นหรือโทนร้อนแล้วก็จะปรับตัวแสงหน้าจอเนี่ยให้เป็นลักษณะโทนตามสภาพแสงด้านนอกครับอย่างเช่นสมมติว่าเราอยู่ในสภาพแสงกลางวันสมมุติเราเอาไปใช้งานแบบข้างนอกเนี่ยแล้วเป็นแสงแดดรอบๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นได้ว่าถ้าเราเปิดตัว True Tone Display ตรงนี้เนี่ยแสงหน้าจอมันก็จะออกโทนอุ่นๆติดอมเหลืองๆส้มๆนิดๆไปด้วยตามสภาพแสงข้างนอกด้วยนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าเรานำเครื่องเนี่ยมาใช้ในอาคารที่แบบมีแสงไฟที่เป็นลักษณะหลอดนีออนสีขาวหลอดฟลูออเรสเซนต์สีขาวลักษณะนี้เนี่ยตรงนั้นมันจะเป็นโทนแบบติดอมฟ้าอมขาวตัวหน้าจอก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสภาพแสงบนหน้าจอเนี่ยเป็นโทนฟ้าขาวๆไปด้วยซึ่งตรงเนี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับตัวผมเองในส่วนของ True Tone Display ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยสักเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นบน iPad ที่ผมใช้หรือเป็นบน iPhone ต่างๆที่ผมใช้เนี่ยผมปิดหมดเลยเพราะว่าถ้าผมยังต้องทำงานกับการแบบretouch รูปภาพหรือแบบแต่งสีรูปภาพตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ตัวการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ยมันเป็นแสงเดียวกันไปตลอดไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนแบบเดี๋ยวไปเป็นโทนอมแบบเหลืองๆตอนที่ออกไปข้างนอกหรือพอเข้ามาในอาคารในห้องแล้วเป็นแบบแสงฟลูออเรสเซนต์แล้วแบบเปลี่ยนโทนสีไปอีกลักษณะนี้ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะครับในเรื่องการแสดงผลบนหน้าจอ iPad Air 3 นะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ตัวหน้าจอของ iPad Air 3 รวมถึงตัว iPad mini 5 เนี่ยถ้าเป็นการเปิดหนังนะครับที่เป็นแบบ Dolby Vision เนี่ยทั้งคู่ก็รองรับเรื่องการแสดงสีแบบ Dolby Vision ด้วยนะครับแล้วก็ถ้านำมาเทียบกันเนี่ยระหว่างตัว iPad Air 3 iPad mini 5 แล้วก็ตัว iPad Pro 11 นิ้วที่ผมใช้อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความต่างกันอยู่ประมาณนึงครับคือแบบผมไม่ได้แบบต่างกันแบบฟ้าเหวลักษณะนี้นะมันคือความต่างในเรื่อง contrast ของตัวหน้าจอของ iPad Pro เนี่ยมันจะเป็น contrast ที่แบบจัดขึ้นกว่าตัว iPad Air 3 กับตัว iPad mini 5 นะครับในส่วนนี้แต่กลับกันนะครับถ้าเปิดตัวหนังที่เป็นลักษณะที่เป็นกราฟิกที่เป็นแอนิเมชันนะครับอย่างที่เห็นกันเนี่ยก็คือ Ultraman ตรงนี้เนี่ยโหมันมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่าในส่วนของแอนิเมชันหรือแบบตัวสีต่างๆที่อยู่ในแอนิเมชันลักษณะเนี้ยมันไม่ได้มีการแบบไล่โทนเหมือนแบบสีผิวจริงๆมันไม่เหมือนคนแสดงตรงเนี้ยก็ทำให้การแสดงสีสันออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบน iPad Air 3 หรือเป็นบน iPad Pro เนี่ยเหมือนกันไปหมดเลยครับถัดมาครับในส่วนของลำโพงบน iPad Air 3 นะครับเป็นแบบ2ลำโพงทางด้านท้ายเครื่องอย่างเดียวตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่างกับตัว iPad Pro นะครับที่เป็นแบบ4ลำโพงรอบเครื่องตรงนี้เนี่ยความดังของเสียงของ iPad Air 3 เมื่อเทียบกับตัว4ลำโพงที่อยู่ใน iPad Pro เป็นยังไงลองไปฟังกันครับ เป็นไงบ้างครับเสียงที่ได้ยินจาก iPad Air 3 เทียบกับตัว iPad Pro 11 นิ้วนะครับก็ได้ยินได้เห็นกันไปแล้วว่าต่างกันยังไงนะครับสำหรับตัวผมเองที่ทำเทสนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นตอนตั้งแต่แบบเราทำเทสอยู่แล้วบอกอ๋อมันมีความต่างอยู่ประมาณนึงนะแต่คือมันไม่ได้ต่างกันแบบโหแบบเยอะมากอะไรมันไม่เหมือนตอนที่แบบก่อนหน้านี้ที่ผมทำเทสตัว iPad mini กับตัว iPad Air อันนั้นเนี่ยระดับความดังของเสียงเนี่ยในเลเวลเดียวกันเนี่ยมันมีความต่างชัดเจนแต่พอมาเป็นตัว iPad Air 3 กับตัว iPad Pro เนี่ยมันก็มีความต่างด้วยความที่พอเป็นสีกำลำโพงเนี่ยมันก็มีความกระหึ่มหรือแบบความดังเสียงเยอะกว่าแต่คือมันไม่ได้ห่างกันเยอะมากซะทีเดียวครับแล้วก็เรื่องที่มันรู้สึกว่าต่างกันอยู่เล็กน้อยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยที่บน iPad Pro เนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าอีกเล็กน้อยในส่วนนี้แค่นี้เองครับถัดมาครับในเรื่องการใช้งานตัว iPad Air 3 คู่กับตัว Apple Pencil นะครับด้วยความที่ตัว iPad Air 3 เนี่ยหน้าจอเขาจะไม่มีฟีเจอร์ตัว ProMotion 120 Hz ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความต่างนะครับถ้าเทียบกับตัว iPad Pro นะครับที่เป็นหน้าจอแบบ ProMotion 120 Hz ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นความต่างในตอนที่แบบเขียนลักษณะที่เป็นกราฟิกอ่ะคุณผู้ชมคือถ้าเป็นลักษณะการเขียนตัวหนังสือนะครับที่แบบตัวหนังสือเราไม่ได้เขียนแบบโหลากยาวอะไรลักษณะนี้อยู่แล้วคือถ้าเป็นตัวหนังสืออะไรลักษณะเนี้ยโหผมว่าเห็นความต่างแบบไม่ได้แบบชัดเจนหรือแบบแทบจะไม่มีความต่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นมี ProMotion 120 Hz หรือไม่มีนะครับตรงนี้แต่ถ้าเป็นการเขียนกราฟิกเขียนรูปภาพหรือแบบการวาดรูปต่างๆบนหน้าจอตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ซีเรียสนะครับอยากได้ feeling เหมือนการเขียนด้วยปากกาดินสอบนกระดาษที่แบบเส้นมันก็ตามหลังออกมาตอนที่เราเขียนลงไปเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยตัว iPad Air ที่ไม่มีตัวโปรโมชั่นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราจังหวะลากเส้นเร็วๆหรือแบบเราตวัดเส้นไปเนี่ยถ้าเราแบบจับพิรุธได้เนี่ยเห็นได้ว่าเส้นมันจะมาไม่ทันแบบเรียลไทม์ทันทีครับซึ่งตรงนี้จะต่างกับตัว iPad Pro นะครับที่เป็นหน้าจอแบบ ProMotion 120 Hz ตรงเนี้ยเส้นมันจะแบบตามหลังชิดอยู่กับตัวปลายดินสอ Apple Pencil เนี่ยอยู่พอสมควรซึ่งเนี้ยก็จะเป็นจุดต่างถ้าคุณเป็นคนที่ซีเรียสนะครับในการแบบใช้งานเรื่องพวกเนี้ยก็มีทางเลือกเดียวว่าขึ้นไปเป็นตัว iPad Pro ไปเลยแต่ถ้าเป็นคนแบบใช้งานทั่วไปหรือแบบจดโน้ตต่างๆแบบเป็นตัวหนังสือเป็นหลักลักษณะเนี้ยไม่ได้มีความต่างเลยครับถัดมาเรื่องกล้องถ่ายรูปที่อยู่ใน iPad Air 3 นะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปที่อยู่ใน iPad ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ติดใจอะไรนะครับว่ามันจะต้องทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับโดย
ตัว iPad Air 3 นะครับกล้องด้านหลัง8ล้านพิกเซลตรงนี้เนี่ยเท่าที่ลองคือถ้าเป็นในสภาพแสงกลางวันหรือมีแสงเพียงพอเนี่ยตรงนี้ถ่ายรูปออกมาได้โอเคนะครับคือมันไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบจะเอาไปสู้กับตัวแบบกล้องที่อยู่ใน iPhone หรือแบบสมาร์ทโฟนสมัยใหม่ได้เนาะแต่คือภาพออกมาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่แบบนานๆเอามาถ่ายทีแบบจะเก็บภาพอะไรในจังหวะที่กำลังใช้เครื่องอยู่เนี่ยโอเคตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ากลับกันถ้าเป็นการถ่ายในลักษณะที่เป็นแสงโพรเพสแสงทไวไลท์หรือเป็นแบบช่วงกลางคืนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นว่ามันทำได้ไม่ดีอะไรมากนะครับในส่วนนี้รวมถึงในส่วนของการถ่ายวิดีโอที่ทำได้แค่ระดับ Full HD ตรงนี้เนี่ยก็เอามาบอกกันไว้ว่ามันทำได้เท่านี้แหละแต่คือสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยได้หยิบตัว iPad ที่ใช้อยู่เลยเนี่ยตัว iPad Pro เนี่ยหรือแบบในที่ผ่านๆมาเนี่ยโหในปีหนึ่งผมถ้าบอกว่าหยิบมาถ่ายรูปน้อยครั้งแล้วเนี่ยการหยิบ iPad หรือแบบแท็บเล็ตขึ้นมาเพื่อจะถ่ายวิดีโอสำหรับผมเนี่ยโหแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับตรงนี้ผมเลยไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากมายนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปใน iPad Air 3 ครับถัดมาในเรื่องของแบตเตอรี่ของตัว iPad Air 3 นะครับตามที่ Apple ใช้มาตลอดเนี่ยก็คือชาร์จแบตเตอรี่1ครั้งสามารถใช้ได้ประมาณ10ชั่วโมงนะครับในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับสามารถที่ใช้งานได้ต่อเนื่องตามนั้นจริงๆถ้าไม่ได้ใช้งานหนักตรงนี้ต้องมาร์กไว้นิดนึงแต่ถ้าใช้เล่นเกมอะไรลักษณะนี้แน่นอนแบตเตอรี่มันก็หมดเร็วไปด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมรู้สึกว่าผิดหวังนะครับก็คือตัวอะแดปเตอร์เนี่ย Apple ยังให้มาเป็น10วัตต์นะครับพอผมได้เอามาทดสอบเนี่ยการว่าตัว iPad Air 3 เนี่ยสามารถที่จะรองรับกำลังไฟได้สูงสุดที่ประมาณ30วัตต์เท่ากับตัว iPad Pro ครับซึ่งเนี่ยผมคิดว่า Apple น่าจะให้ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยที่เป็น18วัตต์แล้วก็ให้สายที่เป็นตัว USB-C to Lightning มาเลยในกล่องได้ไหมตรงนี้มันจะช่วยทำให้ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยได้เต็มเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยที่เป็นตัวอะแดปเตอร์10วัตต์เนี่ยเยอะมากทีเดียวครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่า Apple กักมากไปหน่อยครับคือถ้าให้เป็นอะแดปเตอร์18วัตต์ไม่ว่าจะเป็นตัว iPad mini 5ตัว iPad Air 3 ตรงนี้จะแฮปปี้กันมากครับถัดมาครับเรื่องของตัว Smart Connector ที่อยู่ทางด้านซ้ายของเครื่อง iPad Air 3 นะครับบางคนที่เพิ่งกระโดดมาใช้ iPad Air 3 เนี่ยโดยที่ไม่เคยใช้ตัว iPad Pro มาเลยเนี่ยอาจจะงงๆว่าตัว Smart Connector เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรบ้างครับหลักๆเลยครับเรื่องเดียวเลยครับก็คือ Apple ทำมาให้ต่อกับตัว Smart Keyboard ครับซึ่ง Smart Keyboard ที่ใช้คู่กับตัวiPad Air 3 เนี่ยจะเป็นอันเดียวกับที่ต่อกับตัว iPad Pro 10.5 นิ้วด้วยนะครับชื่อเป็นทางการเนี่ยคือเรียกว่าเป็นตัว Smart Keyboard Cover ครับซึ่งจะเป็น cover ปิดทางด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเท่าที่ผมเคยใช้ตอนที่เป็นของตัว iPad Pro 10.5 นิ้วเนี่ยเรื่องหลักๆนะครับถ้าใครจะซื้อใช้เนี่ยตรงนี้มันอีกราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจุดอ่อนที่ผมเจอในตัว cover อันนั้นเนี่ยคือตรงขอบครับตรงเนี้ยอย่าไปโดนความชื้นหรืออย่าแบบไปโดนน้ำเยอะนะครับผมเท่าที่ใช้เนี่ยช่วงก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยมันเริ่มมีความเปื่อยอยู่บ้างเล็กน้อยครับในส่วนนี้ก็เอามาบอกกันไว้ว่าให้ระวังในเรื่องความชื้นหรือเรื่องน้ำที่จะแบบไปโดนในส่วนของ cover นะครับโดยรวมนะครับสำหรับตัว iPad Air 3 นะครับเท่าที่ได้ใช้งานนะครับมันคือตัว iPad Pro 10.5 นิ้วที่ตัดฟีเจอร์เรื่องของตัวหน้าจอโปรโมชั่น120 Hz ออกครับในส่วนหลักๆเลยนะครับในส่วนนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของคนเฉพาะกลุ่มเป็นเรื่องของแบบคนที่ซีเรียสจริงๆว่าเฮ้ยการวาดเส้นด้วยตัว Apple Pencil เนี่ยอยากให้เส้นเนี่ยมัน feeling เนี่ยมันตามหัวปากกาตัว Apple Pencil มาแบบเรียลไทม์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยทางเลือกก็คือต้องไปซื้อในรุ่นของ iPad Pro นะครับแต่กับการถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเส้นที่ออกมาก็โอเคนะไม่ได้รู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นประเด็นสักเท่าไหร่การเลือกใช้ตัว iPad Air 3 เนี่ยก็ประหยัดเงินไปได้มากนะครับเมื่อเทียบกับการจะเลือกซื้อ iPad Pro ในส่วนนี้ก็ลองชั่งใจกันดูนะครับแล้วก็เรื่องของ Smart Keyboard ตรงนี้นะครับผมเองเนี่ยไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าถ้าซื้อ Smart Keyboard มาใช้งานกับ iPad Air 3 ณ วันนี้เนี่ยในอนาคตตัว Smart Keyboard เนี่ยจะนำไปใช้งานกับ iPad รุ่นใหม่ๆได้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตัวอย่างก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว iPad Pro เนี่ยเปลี่ยนมา3รุ่นหลักๆเนี่ยตัว Smart Keyboard ก็เปลี่ยนไปด้วยทุกครั้งตรงเนี้ยเหมือนแบบต้องเสียเงินใหม่ทุกครั้งตรงนี้ก็ลองชั่งใจดูก่อนซึ่งถ้าไม่ได้อยากใช้ตัว Smart Keyboard รู้สึกโอ้โหถ้าจะจ่ายเงิน 5,000 กว่าบาทแล้วแบบอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้งานกับ iPad รุ่นถัดไปที่เราจะซื้อได้หรือเปล่าเนี่ยทางเลือกอื่นก็คือต้องไปใช้ตัวที่เป็น Bluetooth Keyboard แทนนะครับในส่วนนี้ถึงตรงนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลกันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรีวิว iPad Air 3 นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เป็นส่วนเสริมนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยดูรีวิวตัว iPad Air 3 กันไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้มาเป็นส่วนเสริมหลังจากที่ผมทำรีวิว iPad Air 3 ไปแล้วทำรีวิวตัว iPad mini 5 ไปแล้วเนี่ยผมเห็นคำถามอยู่อันนึงเนี่ยที่แบบมีคนถามเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยก็คือจะเลือกตัวไหนดีระหว่างตัว iPad mini หรือเป็น iPad Air ดีจริงๆเรื่องเนี้ยมันมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของไซส์หน้าจอครับคืออยากใช้ไซส์หน้าจอไหนเนี่ยก็เลือกไปเลยครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับคือให้ลองคร่าวๆก็ได้ก็คือเอากระดาษ A4 มาเนี่ยกระดาษ A4 มันก็จะประมาณเดียวกับไซส์เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับตัว iPad Air เนี่ยเหมือนกันเลยก็ลองดูว่าถ้าเราใช้กระดาษ A4 เนี่ยแล้วเราจดโน้ตต่างๆเนี่ยเราโอเคไหมว่ามันใหญ่เท่านี้หรือแบบจะวาดรูปในไซส์ประมาณนี้มันใหญ่เท่านี้เนี่ยเราโอเคไหมซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าบนกระดาษ A4 เราอยากได้เล็กลงเนี่ยก็ลองพับครึ่งครับให้มันเป็น A5 ซึ่งพอ A5 เนี่ยไซส์ของตัวกระดาษ A5 เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับตัวไซส์ของเครื่องตัว iPad mini ครับก็ลองดูว่าถ้าเขียนเราอยากได้สมุดเล็กๆมาแบบจดโน้ตจดเลคเชอร์เนี่ยถ้าเป็น iPad mini เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าหรือถ้าจะวาดรูปบนจอเล็กๆเนี่ยก็ลองวาดรูปบนกระดาษ A5 นี่แหละว่ามันโอเคไหมเราแบบอึดอัดหรือเปล่าตรงนี้แหละแบบถ้าจะแค่สเก็ตช์รูปนิดๆหน่อยๆบนกระดาษ A5 เนี่ยเราโอเคไหมตรงเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่แบบเรื่องหน้าจอที่เราอยากได้แหละคุณผู้ชมอันนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็ลองเลือกกันดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเลือกตามไซส์หน้าจอที่เราอยากได้เลยครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ